สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ประวัติศาสตร์ที่คุณรอคอยนะครับผมเรื่องเล่าจากอดีตคนเดิมครับที่จะมานั่งคุยนั่งเล่าเรื่องราวในอดีตให้มันสนุกเหมือนกับเรากำลังนั่งคุยกันอยู่ในวงสนทนาเดียวกันเลยครับวันนี้ผมตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยครับเพราะเรื่องที่เราจะคุยกันเนี่ยมันทั้งยิ่งใหญ่มันทั้งน่าทึ่งแล้วมันก็แหมออกจะโหดหน่อยๆด้วยนะครับแต่รับรองว่ามันหยดแน่นอนเรากำลังจะพูดถึงจักรวรรดิมองโกลครับผมโอ้โหแค่พูดชื่อนี้ขึ้นมาขนแขนผมก็ลุกสู้แล้วครับคุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับชนเผ่าเร่ร่อนบนหลังม้าท่ามกลางทุ่งหญ้าสเต็ปอันกว้างใหญ่ไพศาลของเอเชียจู่ๆก็รวมตัวกันเป็นหนึ่งแล้วก็แผ่ขยายอิทธิพลไปทั่วทุกสารทิศสร้างจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเมื่อวัดจากดินแดนที่ติดต่อกันเป็นผืนเดียวใหญ่แค่ไหนนะเหรอครับก็ตั้งแต่ชายฝั่งทะเลจีนตะวันออกยาวไปจรดแม่น้ำดานูบในยุโรปนู่นเลยครับคิดดูสิครับว่ามันมหัศจรรย์ขนาดไหนมันเหมือนกับพล็อตหนังฮอลลีวูดเลยใช่ไหมล่ะครับแต่ก่อนที่เราจะดำดิ่งไปสู่ความยิ่งใหญ่ของพวกเขาเนี่ยผมอยากให้คุณผู้ฟังลองจินตนาการถึงโลกในศตวรรษที่ 12 ถึงต้นศตวรรษที่ 13 ดูสักหน่อยนะครับตอนนั้นเนี่ยโลกเรามันไม่ได้เชื่อมต่อกันง่ายๆเหมือนทุกวันนี้นะครับอาณาจักรต่างๆก็ตั้งอยู่กระจัดกระจายมีทั้งจีนที่ยิ่งใหญ่ภายใต้ราชวงศ์ซ่งและราชวงศ์จินมีอาณาจักรเปอร์เซียอย่างควาเรสเมียที่มั่งคั่งมีเหลารัฐอิสลามน้อยใหญ่ในตะวันออกกลางแล้วก็มีอาณาจักรของเหล่าเจ้าชายรัสเซียที่แตกแยกกันอยู่ทางยุโรปตะวันออกรวมถึงอาณาจักรต่างๆในยุโรปที่กำลังค่อยๆฟื้นตัวจากยุคมืดคุณว่าไหมครับว่าแต่ละที่ก็มีเรื่องราวมีอารยธรรมของตัวเองและจู่ๆครับจู่ๆก็มีพลังมืดไม่ใช่สิครับต้องเรียกว่าพลังใหม่ที่ร้อนแรงยิ่งกว่าไฟในเตาหลอมเหล็กถือกำเนิดขึ้นมาจากดินแดนที่หลายคนมองข้ามดินแดนแห่งทุ่งหญ้าและลมหนาวพวกเขาคือชาวมองโกลครับและชายผู้ที่จะมาพลิกชะตาของพวกเขาและของโลกไปตลอดกาลก็คือเตมูจินหรือที่เรารู้จักกันในนามเจงกิสข่านนั่นเองครับเอาละครับเกินมาขนาดนี้แล้วผมว่าเราไปเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของตำนานบทนี้กันเลยดีกว่านะครับจุดเริ่มต้นของชายผู้ที่จะมาเขย่าโลกกำเนิดวีรบุรุษแห่งทุ่งหญ้าเตมูจินสู่เจงกิสข่านคุณผู้ฟังครับชีวิตของเตมูจินเนี่ยมันยิ่งกว่านิยายอีกนะครับเกิดเมื่อราวๆปีคศ116บางตำราก็ว่าปีอื่นนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่นักประวัติศาสตร์ยังถกเถียงกันอยู่ในครอบครัวผู้นำเผ่าเล็กๆเผ่าหนึ่งชีวิตวัยเด็กของเขานี่ลำบากยากแค้นสุดๆครับพ่อของเขาเยสุไกถูกศัตรูวางยาพิษตายตั้งแต่เขายังเด็กทำให้เผ่าของเขาทอดทิ้งครอบครัวของเตมูจินไปเตมูจินกับแม่และน้องๆต้องระหะระเหินใช้ชีวิตอย่างแร้นแค้นในทุ่งหญ้าต้องหาอาหารประทังชีวิตไปวันๆเคยถึงขั้นถูกจับตัวไปเป็นทาสด้วยนะครับลองนึกภาพเด็กน้อยที่ต้องเผชิญชะตากรรมอันโหดร้ายขนาดนั้นดูสิครับมันน่าเห็นใจจริงๆใช่ไหมครับแต่ความยากลำบากนี่แหละครับที่หล่อหลอมให้เตมูจินกลายเป็นคนที่มีจิตใจแข็งแกร่งมีความทะเยอทะยานและเรียนรู้ที่จะเอาตัวรอดเขาค่อยๆรวบรวมสมัครพรรคพวกสร้างพันธมิตรและที่สำคัญที่สุดคือเขาแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำที่โดดเด่นมีทั้งความกล้าหาญความเฉลียวฉลาดและความสามารถในการตัดสินใจที่เด็ดขาดคุณสมบัติเหล่านี้แหละครับที่ทำให้ผู้คนเริ่มหันมายอมรับและติดตามเขาเตมูจินใช้เวลานานหลายปีนะครับในการต่อสู้และรวมชนเผ่ามองโกต่างๆที่เคยแตกแยกและรบพุ่งกันเองให้มาอยู่ภายใต้การนำของเขามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเพราะแต่ละเผ่าก็มีผู้นำมีผลประโยชน์ของตัวเองแต่เตมูจินทำได้ครับเขาใช้ทั้งการทูตการทำสงครามและการสร้างความภักดีส่วนบุคคลจนกระทั่งในปีคศ1206ณที่ประชุมใหญ่ของชนเผ่ามองโกที่เรียกว่าคูริวไทบรรดาผู้นำเผ่าทั้งหลายก็ได้พร้อมใจกันสถาปนาเตมูจินขึ้นเป็นผู้นำสูงสุดของชาวมองโกทั้งปวงและมอบสมัญญานามให้เขาว่าเจงกิสข่านซึ่งมีความหมายประมาณว่าผู้นำแห่งสากลโลกหรือราชาแห่งมหาราชันนั่นเองครับโอ้โหฟังแล้วขนลุกเลยใช่ไหมครับจากเด็กน้อยผู้เคยถูกทอดทิ้งกลายมาเป็นมหาข่านผู้ยิ่งใหญ่
พอเจงกิสข่านรวมชาติมองโกเป็นปึกแผ่นได้แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับวิสัยทัศน์ของเขามันไปไกลกว่านั้นเยอะเขาเริ่มมองออกไปนอกดินแดนมองโกเลียเขาเห็นอาณาจักรที่มั่งคั่งและมีอารยธรรมสูงส่งกว่าอยู่รายรอบและเขาก็เชื่อว่าโชคชะตาได้กำหนดให้ชาวมองโกเป็นผู้พิชิตเป้าหมายแรกๆของเจงกิสข่านก็คืออาณาจักรเพื่อนบ้านครับอย่างเช่นอาณาจักรเซี่ยตะวันตกของชาวตันกุดและอาณาจักรจินของชาวนูโรเชนทางตอนเหนือของจีนการทำสงครามกับอาณาจักรเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะพวกเขามีกำแพงเมืองที่แข็งแกร่งมีกองทัพขนาดใหญ่และมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าชาวมองโกในตอนนั้นแต่เจงกิสข่านก็ไม่หวั่นครับเขาเรียนรู้ปรับตัวและพัฒนากลยุทธ์ทางการทหารของตัวเองอยู่เสมอหนึ่งในอาณาจักรที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญและแสดงให้เห็นถึงความเหี้ยมโหดแต่ก็เปี่ยมด้วยประสิทธิภาพของกองทัพมองโกก็คืออาณาจักรควาเรสเมียนในเอเชียกลางครับเรื่องมันเริ่มจากที่เจงกิสข่านส่งคณะทูตการค้าไปยังควาเรสเมียแต่ผู้ปกครองเมืองโอทราของควาเรสเมียดันไปสังหารคณะทูตและยึดสินค้าซะนี่โอ้โหงานเข้าสิครับเจงกิสข่านโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยครับการฆ่าทูตถือเป็นการหยามเกียรติกันอย่างรุนแรงในธรรมเนียมของชาวมองโกผลลัพธ์น่ะเหรอครับเจงกิสข่านนำทัพมหึมาบุกควาเรสเมียแบบไม่ให้ตั้งตัวเลยครับสงครามครั้งนั้นกินเวลานานหลายปีนะครับตั้งแต่ปี 1219 ถึง 1221 กองทัพมองโกบดขยี้เมืองแล้วเมืองเล่าตั้งแต่บูคาราซามาคันไปจนถึงเมืองหลวงอย่างอูเกนช์ชะตากรรมของเมืองที่ต่อต้านกองทัพมองโกนั้นน่าสลดใจอย่างยิ่งครับประชาชนถูกสังหารหมู่เมืองถูกเผาทำลายจนราบเป็นหน้ากลองเรียกว่าเป็นการล้างแค้นที่สะสมและเป็นการประกาศศักดาให้โลกรู้ว่าอย่าได้มาลองดีกับชาวมองโกคุณผู้ฟังคิดดูสิครับว่ามันจะน่าสะพรึงกลัวขนาดไหนชัยชนะเหนือควาเรสเมียนไม่เพียงแต่ขยายอาณาเขตของจักรวรรดิมองโกออกไปอย่างมหาศาลเท่านั้นนะครับแต่มันยังทำให้ชื่อเสียงของเจงกิสข่านและกองทัพมองโกเป็นที่เลื่องลือหรือจะเรียกว่าน่าสะพรึงกลัวก็คงไม่ผิดนักไปทั่วทั้งเอเชียและยุโรปเลยทีเดียวครับกองทัพม้าเหล็กเบื้องหลังความสำเร็จของนักรบมองโกทีนี้คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเอ๊ะทำไมกองทัพมองโกที่มาจากชนเผ่าเร่ร่อนถึงได้เก่งกาจขนาดนั้นพวกเขามีเคล็ดลับอะไรโอ้โหคำถามนี้ยอดเยี่ยมมากครับเพราะเบื้องหลังความสำเร็จของพวกเขานั้นมันมีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเลยครับอย่างแรกเลยนะครับต้องยกให้ทักษะการขี่ม้าและการยิงธนูของชาวมองโกครับพวกเขาเกิดและเติบโตบนหลังม้าก็ว่าได้ครับเด็กๆมองโกหัดขี่ม้าตั้งแต่อายุไม่กี่ขวบทำให้พวกเขามีความคล่องแคล่วและชำนาญในการควบคุมม้าอย่างหาตัวจับยากแถมยังเป็นนักธนูที่แม่นยำราวจับวางสามารถยิงธนูได้ในขณะที่ม้ากำลังควบอย่างรวดเร็วลองนึกภาพกองทัพทหารม้าที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วปานสายฟ้าแลบแล้วก็ระดมยิงธนูใส่ศัตรูจากทุกทิศทุกทางสิครับมันน่ากลัวขนาดไหนธนูของพวกเขาก็ไม่ใช่ธนูธรรมดานะครับเป็นธนูประกอบคอมโพสิตโบที่มีพลังทะลุทะลวงสูงสามารถยิงได้ไกลและแม่นยำต่อมาคือโครงสร้างกองทัพที่มีระเบียบวินัยสูงมากครับเจงกิสข่านจัดระบบกองทัพเป็นหน่วยโดยใช้ระบบทศนิยมครับคือหน่วย10อาบันหน่วยร้อยจากุลหน่วยพันมิงคันและหน่วยหมื่นการจัดแบบนี้ทำให้การสั่งการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและที่สำคัญคือความภักดีในกองทัพมองโกนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายเลือดหรือเผ่าพันธุ์เหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่ขึ้นอยู่กับความภักดีต่อเจงกิสข่านโดยตรงใครทำผิดก็ต้องถูกลงโทษอย่างเด็ดขาดไม่มีการละเว้นครับวินัยนี่แหละครับเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพที่แข็งแกร่งแล้วก็มีเรื่องของกลยุทธ์และยุทธวิธีที่ชาญฉลาดครับชาวมองโกลไม่ได้เก่งแค่การรบบนหลังม้านะครับพวกเขาเรียนรู้และปรับตัวเร็วมากเมื่อต้องเจอกับเมืองที่มีกำแพงสูงตระหง่านพวกเขาก็เรียนรู้วิธีการทำสงครามปิดล้อม Siege Warfare จากชาติที่พวกเขาพิชิตได้เช่นการใช้เครื่องยิงหินเครื่องกระทุ้งประตูเมืองหรือแม้แต่การเบี่ยงทางน้ำเพื่อตัดเสบียงของเมืองศัตรูโอ้โหฉลาดสุดๆไปเลยใช่ไหมครับหนึ่งในกลยุทธ์ที่ขึ้นชื่อลือชาของชาวมองโกลก็คือการแสร้งทำเป็นล่าถอยครับพวกเขาจะทำทีเป็นแพ้แล้วก็ล่าถอยอย่างรวดเร็วพ
อศัตรูตายใจไล่ตามมาโดยไม่ทันระวังตัวกองทัพมองโกลก็จะหันกลับมาโอบล้อมแล้วก็บดขยี้ศัตรูจนสิ้นซากเป็นไงล่ะครับแผนซ้อนแผนจริงๆนอกจากนี้พวกเขายังเก่งในเรื่องสงครามจิตวิทยาด้วยนะครับก่อนที่จะเข้าโจมตีเมืองไหนพวกเขามักจะส่งทูตไปยื่นคำขาดให้ยอมจำนนโดยดีถ้าเมืองไหนยอมแพ้แต่โดยดีประชาชนก็อาจจะรอดชีวิตและถูกผนวกรวมเข้ากับจักรวรรดิแต่ถ้าเมืองไหนขัดขืนต่อต้านแล้วก็ชะตากรรมก็อย่างที่เล่าไปในกรณีของควาเรสเมียนั่นแหละครับคือถูกทำลายล้างจนแทบไม่เหลือซากข่าวคราวความโหดร้ายเหล่านี้แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วทำให้หลายๆเมืองเลือกที่จะยอมแพ้มากกว่าที่จะเสี่ยงต่อสู้สร้างความหวาดผวาไปทั่วเลยครับและที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการใช้คนเก่งจากชาติที่พิชิตได้ครับเจงกิสข่านไม่ได้มองว่าคนที่เขาพิชิตมาเป็นศัตรูเสมอไปนะครับถ้าใครมีความสามารถเขาก็พร้อมที่จะดึงตัวมาใช้งานไม่ว่าจะเป็นวิศวกรช่างฝีมือหรือนักบริหารทำให้จักรวรรดิมองโกลได้รับเทคโนโลยีและความรู้ใหม่ๆมาพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเป็นไงครับวิสัยทัศน์กว้างไกลจริงๆใช่ไหมครับปัจจัยทั้งหมดนี้แหละครับที่ผสมผสานกันจนทำให้กองทัพมองโกลกลายเป็นกองทัพที่แทบจะไร้เทียมทานในยุคนั้นพวกเขาเคลื่อนที่เร็วโจมตีหนักหน่วงมีวินัยสูงและมีผู้นำที่ชาญฉลาดอย่างเจงกิสข่านคอยบัญชาการไม่แปลกใจเลยใช่ไหมครับว่าทำไมพวกเขาถึงสามารถสร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นได้การขยายตัวอย่างไม่หยุดยั้งเมื่อโลกทั้งใบอยู่ใต้กีบเท้าม้าเจงกิสข่านเสียชีวิตในปีคศ1227นะครับแต่เปลวไฟแห่งการพิชิตที่เขาจุดขึ้นนั้นไม่ได้มอดดับลงไปพร้อมกับเขานะครับโอ้ไม่เลยครับมันกลับยิ่งโหมกระหน่ำรุนแรงกว่าเดิมภายใต้การนำของทายาทของเขาผู้สืบทอดตำแหน่งมหาข่านต่อจากเจงกิสข่านก็คือโอเกไดข่านลูกชายคนที่3ของเขานั่นเองครับโอเกไดเป็นผู้นำที่มีความสามารถนะครับเขาได้สานต่อนโยบายการขยายอาณาจักรของพ่ออย่างแข็งขันและในรัชสมัยของเขานี่แหละครับที่จักรวรรดิมองโกได้แผ่ไพศาลไปอย่างกว้างขวางที่สุดหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของโอเกไดก็คือการพิชิตราชวงศ์จินทางตอนเหนือของจีนให้เสร็จสิ้นซึ่งเจงกิสข่านได้เริ่มเอาไว้แล้วและโอเกไดก็ทำสำเร็จครับนอกจากนี้เขายังส่งกองทัพไปบุกเกาหลีและเริ่มการรุกรานราชวงศ์ซ่งใต้ของจีนอย่างจริงจังด้วยครับแต่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือการบุกยุโรปครับโอ้โหคุณผู้ฟังครับนี่คือหนึ่งในเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตะลึงให้กับชาวยุโรปในยุคกลางเป็นอย่างมากโอเกไดได้ส่งกองทัพขนาดใหญ่นำโดยบาตูคานหลานปู่ของเจงกิสข่านและแม่ทัพคู่ใจผู้เก่งกาจอย่างซูบูไทหนึ่งในสุนัขสงคราม4ตัวของเจงกิสข่านไปบุกทางตะวันตกครับกองทัพมองโกชุดนี้เหมือนพายุทอร์นาโดเลยครับพวกเขาบดขยี้อาณาจักรของเหล่าเจ้าชายรัสเซียที่แตกแยกกันจนย่อยยับเมืองแล้วเมืองเล่าถูกตีแตกและเผาทำลายไม่ว่าจะเป็นเคียฟวลาดิเมียร์หรือซุสดันความโหดเหี้ยมของทัพมองโกทำให้ชาวรัสเซียเรียกขานยุคนี้ว่าแอกตาทาทายกซึ่งเป็นการปกครองที่ยาวนานหลายร้อยปีเลยทีเดียวครับหลังจากพิชิตรัสเซียได้แล้วกองทัพของบาตูคานก็มุ่งหน้าสู่ใจกลางยุโรปครับพวกเขาบุกโปแลนด์และฮังการีในปี 1241 สร้างความพ่ายแพ้ยับเยินให้กับกองทัพอัศวินยุโรปในสมรภูมิสำคัญอย่างสมรภูมิเล็กนิกาในโปแลนด์และสมรภูมิโมฮีลองนึกภาพอัศวินในชุดเกราะหนักที่เคยคิดว่าตัวเองไร้เทียมทานต้องมาเจอกับทัพม้าที่คล่องแคล่วและธนูที่ยิงได้ไม่หยุดหย่อนของมองโกสิครับมันเป็นฝันร้ายชัดๆยุโรปตอนนั้นตกอยู่ในความหวาดผวาอย่างหนักเลยนะครับหลายคนคิดว่านี่คือวันสิ้นโลกแล้วกองทัพมองโกดูเหมือนจะไม่มีใครหยุดยั้งได้พวกเขากำลังจะบุกออสเตรียอิตาลีและเยอรมนีอยู่แล้วแต่แล้วจู่ๆกองทัพมองโกก็ถอยทัพครับเอ๊ะทำไมล่ะครับกำลังจะชนะอยู่แล้วเชียวสาเหตุก็คือโอเกไดข่านสิ้นพระชนในปี 1241 นั่นเองครับตามธรรมเนียมของมองโกเมื่อมหาข่านสิ้นพระชนบรรดาเชื้อพระวงศ์และแม่ทัพนายกองคนสำคัญจะต้องเดินทางกลับไปยังเมืองหลวงคาราโครัมเพื่อเข้าร่วมประชุมคูริวไทเพื่อเลือกมหาข่านคนใหม่
บาตูคานแม้จะไม่อยากกลับแต่ก็จำเป็นต้องถอยทัพครับนี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นโชคช่วยของยุโรปเลยก็ว่าได้นะครับไม่อย่างนั้นประวัติศาสตร์ยุโรปอาจจะเปลี่ยนไปอีกแบบเลยก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับในขณะที่ทางตะวันตกกำลังวุ่นวายกับการบุกของบาตูคานอีกฝากหนึ่งของจักรวรรดิก็มีการขยายอำนาจครั้งสำคัญเช่นกันครับนั่นคือการบุกตะวันออกกลางนำโดยฮูลาคูคานน้องชายของม้งคานซึ่งเป็นมหาคานในขณะนั้นและเป็นหลานปู่ของเจงกิสข่านเช่นกันครับเป้าหมายสำคัญของฮูลากูก็คือการทำลายล้างรัฐของพวกแอสซัสซินในเปอร์เซียซึ่งเป็นกลุ่มนักฆ่าที่สร้างความหวาดกลัวไปทั่วและที่สำคัญกว่านั้นคือการพิชิตนครแบกแดดศูนย์กลางของอาณาจักรอับบาซียะซึ่งเป็นศูนย์รวมอำนาจและวัฒนธรรมของโลกอิสลามในขณะนั้นครับการปิดล้อมและยึดครองแบกแดดในปี 1258 ถือเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่หลวงของโลกอิสลามเลยนะครับเมืองที่เคยรุ่งเรืองและสวยงามถูกทำลายจนพินาศย่อยยับห้องสมุดขนาดใหญ่หอเห็นปัญญาที่เก็บตำราความรู้มากมายถูกเผาทำลายแม่น้ำไทกริสกลายเป็นสีดำเพราะหมึกจากตำราที่ถูกโยนทิ้งลงไปและกลายเป็นสีแดงเพราะเลือดของผู้คนที่ถูกสังหารว่ากันว่ามีผู้คนล้มตายนับแสนหรืออาจจะถึงล้านคนเลยทีเดียวครับคอลิฟะองค์สุดท้ายของอับบาซียะก็ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมเป็นการปิดฉากอาณาจักรอับบาซียะที่เคยยิ่งใหญ่มานานกว่า500 ปีน่าเศร้าใจจริงๆนะครับการพิชิตดินแดนต่างๆเหล่านี้ทำให้จักรวรรดิมองโกลขยายใหญ่โตมโหฬารอย่างที่ไม่เคยมีจักรวรรดิใดทำได้มาก่อนพวกเขากลายเป็นเจ้าแห่งทวีปยูเรเชียอย่างแท้จริงคำถามคือแล้วพวกเขาจะปกครองดินแดนที่กว้างใหญ่และมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมขนาดนี้ได้อย่างไรนี่คือความท้าทายบทใหม่ที่รอพวกเขาอยู่ครับยุคทองแห่งความรุ่งเรืองพักซ์มองโกลิกาและจักรพรรดิกุปไลคานคุณผู้ฟังครับหลังจากยุคแห่งการพิชิตอันดุเดือดเลือดพล่านจักรวรรดิมองโกลก็เข้าสู่ช่วงเวลาที่ค่อนข้างสงบสุขและรุ่งเรืองนะครับนักประวัติศาสตร์เรียกช่วงเวลานี้ว่าพักซ์มองโกลิกาหรือสันติภาพแบบมองโกลซึ่งกินเวลาประมาณศตวรรษที่ 13 ถึงกลางศตวรรษที่ 14 ครับสันติภาพที่เกิดจากการยึดครองเนี่ยนะฟังดูย้อนแย้งยังไงชอบกลใช่ไหมครับแต่มันก็เป็นความจริงในระดับหนึ่งนะครับคือเมื่อจักรวรรดิมองโกลสามารถควบคุมดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลได้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้การค้าขายและการเดินทางระหว่างตะวันออกกับตะวันตกสะดวกและปลอดภัยมากขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเส้นทางสายไหมที่เคยซบเซาไปบ้างในบางช่วงก็กลับมาคึกคักมีชีวิตชีวาอีกครั้งพ่อค้านักเดินทางนักบวชและทูตจากชาติต่างๆสามารถเดินทางข้ามทวีปได้อย่างปลอดภัยภายใต้การคุ้มครองของชาวมองโกลลองนึกภาพดูสิครับจากจีนไปเปอร์เซียจากเปอร์เซียไปยุโรปสินค้าความรู้และวัฒนธรรมต่างๆมันก็ไหลเวียนแลกเปลี่ยนกันอย่างอิสระและถ้าจะพูดถึงผู้นำคนสำคัญในยุคนี้จะไม่พูดถึงกุปไลข่านไม่ได้เลยครับกุปไลข่านเป็นหลานปู่ของเจงกิสข่านและเป็นผู้สถาปนาราชวงศ์หยวนขึ้นในประเทศจีนถือเป็นครั้งแรกที่ชาวต่างชาติสามารถพิชิตและปกครองจีนทั้งประเทศได้สำเร็จโอ้โหไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับกุปไลข่านเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับเขาไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่ข่านของชาวมองโกเท่านั้นแต่ยังมองตัวเองเป็นจักรพรรดิของจีนด้วยเขาพยายามที่จะผสมผสานวัฒนธรรมมองโกเข้ากับวัฒนธรรมจีนสร้างเมืองหลวงใหม่ที่ต้าตูหรือที่ปัจจุบันคือกรุงปักกิ่งนั่นเองครับเมืองหลวงแห่งนี้โออาสวยงามมีการวางผังเมืองอย่างเป็นระบบสะท้อนให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิมองโกในยุคนั้นในรัชสมัยของกุตไลข่านนี่แหละครับที่มีนักเดินทางชาวตะวันตกผู้โด่งดังเดินทางมาถึงราชสำนักของเขาคนนั้นก็คือมาโคโปโลพ่อค้าหนุ่มชาวเวนิสมาโคโปโลได้รับความไว้วางใจจากกุตไลข่านให้ทำงานรับใช้ในราชสำนักเป็นเวลาหลายปีเขาได้เดินทางไปทั่วจักรวรรดิมองโกและได้จดบันทึกเรื่องราวต่างๆที่เขาได้พบเห็นเอาไว้ในหนังสือ
การเดินทางของมาโคโปโลซึ่งกลายเป็นหนังสือที่เปิดโลกทัศน์ให้ชาวยุโรปได้รู้จักกับความมั่งคั่งและอารยธรรมอันสูงส่งของโลกตะวันออกลองนึกดูสิครับว่าถ้าไม่มีมาโคโปโลเราอาจจะไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับจีนในยุคนั้นมากเท่านี้ก็ได้นะครับนอกจากการส่งเสริมการค้าแล้วกุบไลข่านยังให้ความสำคัญกับการบริหารปกครองดินแดนอันกว้างใหญ่ด้วยนะครับมีการสร้างถนนหนทางมีระบบไปรษณีย์ที่เรียกว่ายามซึ่งเป็นเครือข่ายสถานีพักม้าที่ช่วยให้การส่งข่าวสารและคำสั่งต่างๆเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพทั่วทั้งจักรวรรดิลองนึกภาพดูนะครับว่ามันต้องยิ่งใหญ่ขนาดไหนถึงจะจัดการระบบแบบนี้ได้ในเรื่องของศาสนาชาวมองโกค่อนข้างจัดใจกว้างและให้เสรีภาพในการนับถือศาสนานะครับในราชสำนักของกุบไลข่านมีทั้งชาวพุทธชาวคริสต์ชาวมุสลิมและลัทธิเต๋าพวกเขาไม่ได้บังคับให้คนในดินแดนที่พิชิตได้ต้องเปลี่ยนมานับถือศาสนาของตนเองซึ่งก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยลดแรงต้านจากประชาชนในดินแดนเหล่านั้นได้บ้างครับอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่ายุคของกุบไลข่านจะดูรุ่งเรืองแต่ก็มีปัญหาซ่อนอยู่ไม่น้อยครับการพยายามจับพิชิตญี่ปุ่นถึง2 ครั้ง 2 คราก็ประสบความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงเพราะเจอพายุใต้ฝุ่นที่ชาวญี่ปุ่นเรียกว่าคามิกาเซ่หรือลมแห่งเทพเจ้าช่วยเอาไว้แถมการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยในราชสำนักและการเก็บภาษีอย่างหนักก็เริ่มสร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนชาวจีนมากขึ้นเรื่อยๆครับแต่โดยรวมแล้วยุคของกุบไลข่านและพักซ์มงกริกาก็ถือเป็นช่วงเวลาที่จักรวรรดิมองโกได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการบริหารจัดการและสร้างเสถียรภาพในดินแดนที่พวกเขาปกครองนะครับมันไม่ใช่แค่การทำลายล้างเพียงอย่างเดียวแต่ยังมีการสร้างสรรค์และการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมครั้งสำคัญเกิดขึ้นด้วยครับน่าทึ่งจริงๆใช่ไหมครับว่าชนเผ่าเร่ร่อนสามารถพัฒนาไปได้ไกลขนาดนี้จุดเริ่มต้นของจุดจบความแตกแยกและการล่มสลายคุณผู้ฟังครับทุกงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราฉันใดจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่เพียงใดก็ย่อมมีวันเสื่อมถอยฉันนั้นนะครับจักรวรรดิมองโกเองก็หนีไม่พ้นสัจธรรมข้อนี้ไปได้ครับหลังจากยุคแห่งความรุ่งเรืองภายใต้กุบไลข่านสัญญาณแห่งความเสื่อมถอยก็เริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆครับปัญหาแรกเลยก็คือปัญหาการสืบทอดตำแหน่งมหาข่านครับหลังจากกุบไลข่านสิ้นพระชนม์ในปี 1294 ก็เกิดการแย่งชิงอำนาจกันในหมู่เชื้อพระวงศ์มองโกอยู่บ่อยครั้งมันไม่มีผู้นำที่เข้มแข็งและมีบารมีเทียบเท่าเจงกิสข่านหรือกุบไลข่านอีกแล้วครับความขัดแย้งภายในเหล่านี้มันบั่นทอนความมั่นคงของจักรวรรดิอย่างมากเลยนะครับลองนึกภาพดูสิครับว่าถ้าผู้นำมัวแต่ทะเลาะกันเองแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปดูแลทุกสุขของประชาชนหรือบริหารบ้านเมืองให้ดีได้ล่ะครับจักรวรรดิมองโกที่เคยเป็นหนึ่งเดียวก็เริ่มแตกออกเป็นส่วนๆหรือที่เรียกว่ารัฐข่านครับหลักๆก็จะมีอยู่4รัฐข่านใหญ่ๆด้วยกันคือ 1. ราชวงศ์หยวนในจีนและมองโกเลียซึ่งก็คือส่วนที่กุบไลข่านปกครองนั่นแหละครับ 2. รัฐข่านอิลข่านในเปอร์เซียและตะวันออกกลางก่อตั้งโดยฮูลากูข่าน 3. รัฐข่านโกลเด้นฮอร์ดในรัสเซียและยุโรปตะวันออกก่อตั้งโดยบาตูข่าน 4. รัฐข่านชากาไทยในเอเชียกลางแม้ว่าในทางทฤษฎีแล้วรัฐข่านเหล่านี้จะยังคงยอมรับอำนาจของมหาข่านแห่งราชวงศ์หยวนอยู่บ้างแต่ในทางปฏิบัติแล้วแต่ละรัฐข่านก็เริ่มมีอิสระในการปกครองตนเองมากขึ้นเรื่อยๆครับพวกเขามีนโยบายมีผลประโยชน์และบางครั้งก็มีเรื่องขัดแย้งกันเองด้วยซ้ำไปความเป็นเอกภาพของจักรวรรดิเริ่มจางหายไปทีละน้อยครับอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากก็คือการผสมกลมกลืนทางวัฒนธรรมครับเมื่อชาวมองโกเข้าไปปกครองดินแดนที่มีอารยธรรมสูงกว่าและมีประชากรมากกว่าเป็นเวลานานๆพวกเขาก็ค่อยๆถูกกลืนทางวัฒนธรรมไปทีละน้อยครับอย่างเช่นในจีนชาวมองโกในราชวงศ์หยวนก็เริ่มรับเอาวัฒนธรรมจีนเข้ามาปรับใช้ในเปอร์เซียชาวมองโกในรัฐอิลคานก็เปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลามและรับเอาวัฒนธรรมเปอร์เซียเข้ามามันทำให้เอกลักษณ์ความเป็นมองโกเริ่มเจือจางลงไปครับแล้วก็มาถึงตัวเร่งปฏิกิริยาสำคัญที่ทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายลงไปอีกนั่นก็คือการโรคระบาด The Black Death ในช่วงกลางศตวรรษที่ 14 ครับ
โอ้โหคุณผู้ฟังครับโรคระบาดครั้งนี้มันร้ายแรงมากจริงๆมันแพร่กระจายไปทั่วยูเรเชียตามเส้นทางการค้าที่ชาวมองโกได้สร้างเอาไว้นั่นแหละครับฆ่าชีวิตผู้คนไปเป็นจำนวนมหาศาลทั้งในยุโรปตะวันออกกลางและเอเชียรวมถึงในดินแดนของจักรวรรดิมองโกเองด้วยผลกระทบของมันมหาศาลมากครับทั้งทำให้ประชากรลดลงเศรษฐกิจหยุดชะงักและที่สำคัญคือมันทำให้ความเชื่อมั่นในอำนาจการปกครองของชาวมองโกสั่นคลอนอย่างรุนแรงผู้คนเริ่มมองว่านี่คือสัญญาณจากสวรรค์ว่ายุคของมองโกกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วในที่สุดนะครับปัจจัยต่างๆเหล่านี้ทั้งความขัดแย้งภายในการแตกแยกเป็นรัฐคานการผสมกลมกลืนทางวัฒนธรรมและผลกระทบจากการละโรคก็ทำให้รัฐคานต่างๆเริ่มอ่อนแอลงและล่มสลายไปทีละแห่งครับในจีนราชวงศ์หยวนก็ถูกโค่นล้มโดยการลุกฮือของชาวจีนที่นำโดยจูหยวนจางซึ่งต่อมาได้สถาปนาราชวงศ์หมิงขึ้นในปี 1368 ชาวมองโกถูกขับไล่ออกไปจากจีนกลับไปยังทุ่งหญ้ามองโกเลียบ้านเกิดของตนเองในเปอร์เซียรัฐอิวคานก็แตกออกเป็นแคว้นเล็กแคว้นน้อยและค่อยๆเสื่อมอำนาจลงไปในรัสเซียรัฐโกลเด้นฮอร์ดก็เริ่มอ่อนแอลงจากการรุกรานของติมูรหรือแทมเมอร์เลนผู้พิชิตเชื้อสายมองโกเติร์กและในที่สุดก็ถูกอาณาจักรมัสโควีปลดแอกจากอำนาจส่วนรัฐข่านชากาไทยในเอเชียกลางก็ยังคงอยู่ได้อีกระยะหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มีอิทธิพลเหมือนเดิมอีกต่อไปเป็นอันว่าจักรวรรดิที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้เดินทางมาถึงจุดจบแล้วนะครับมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายใช่ไหมครับแต่ในอีกแง่หนึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงวัฏจักรของอำนาจที่ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนจริงๆครับมรดกแห่งจักรวรรดิมองโกสิ่งที่ทิ้งไว้ให้โลกจดจำเอาล่ะครับคุณผู้ฟังหลังจากที่เราได้ติดตามการก่อกำเนิดความรุ่งเรืองและการล่มสลายของจักรวรรดิมองโกกันไปแล้วคำถามต่อมาก็คือแล้วพวกเขาได้ทิ้งอะไรไว้ให้กับโลกของเราบ้างมรดกของพวกเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้างโอ้โหเรื่องนี้มีหลายแง่มุมเลยครับทั้งด้านบวกและด้านลบถ้าพูดถึงด้านลบก่อนเลยนะครับสิ่งแรกที่หลายคนนึกถึงก็คงจะเป็นความโหดร้ายและการทำลายล้างในระหว่างการพิชิตดินแดนต่างๆใช่ไหมครับอันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าการทำสงครามของมองโกนั้นทำให้มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมหาศาลเมืองต่างๆถูกเผาทำลายอารยธรรมบางแห่งถูกลบหายไปอย่างน่าเสียดายมันเป็นบาดแผลทางประวัติศาสตร์ที่ยังคงถูกจดจำมาจนถึงทุกวันนี้ครับแต่ถ้ามองในด้านบวกล่ะครับจักรวรรดิมองโกก็มีส่วนสำคัญในการเชื่อมโยงโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับอย่างที่เล่าไปแล้วเรื่องพักซ์มองโกลิกานั่นแหละครับมันทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าเทคโนโลยีความรู้และวัฒนธรรมครั้งใหญ่ลองนึกดูสิครับว่าสิ่งประดิษฐ์สำคัญของจีนอย่างเช่นดินปืนเข็มทิศหรือการพิมพ์มันก็แพร่หลายไปยังยุโรปในช่วงเวลานี้แหละครับซึ่งก็มีส่วนสำคัญในการกระตุ้นให้เกิดยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาหรือเรเนซองส์ในยุโรปในเวลาต่อมาด้วยนะครับน่าสนใจใช่ไหมครับว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันได้หมดเลยนอกจากนี้ชาวมองโกยังได้สร้างระบบกฎหมายที่เป็นหนึ่งเดียวที่เรียกว่ายาสาหรือมหากฎบัญญัติซึ่งเจงกิสข่านเป็นผู้ริเริ่มขึ้นกฎหมายนี้ใช้บังคับทั่วทั้งจักรวรรดิช่วยสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยและลดความขัดแย้งระหว่างชนเผ่าต่างๆได้ในระดับหนึ่งครับพวกเขายังส่งเสริมการทูตด้วยนะครับมีการส่งคณะทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับอาณาจักรต่างๆทั้งในยุโรปและเอเชียทำให้เกิดความเข้าใจระหว่างวัฒนธรรมที่แตกต่างกันมากขึ้นและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือจักรวรรดิมองโกได้เปลี่ยนแปลงแผนที่ทางการเมืองของโลกไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับการล่มสลายของอาณาจักรเก่าแก่หลายแห่งและการเกิดขึ้นของรัฐข่านต่างๆได้ส่งผลกระทบต่อการก่อตัวของรัฐชาติสมัยใหม่ในหลายๆภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นรัสเซียจีนหรือเปอร์เซียประวัติศาสตร์ของดินแดนเหล่านี้ล้วนได้รับอิทธิพลจากยุคสมัยของมองโกไม่มากก็น้อยครับ
ดังนั้นถ้าจะให้สรุปนะครับมรดกของจักรวรรดิมองโกนั้นมันซับซ้อนครับมีทั้งด้านที่สร้างสรรค์และด้านที่ทำลายล้างพวกเขาเป็นทั้งผู้พิชิตที่โหดเหี้ยมแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นผู้เชื่อมโลกและอำนวยความสะดวกให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมครั้งสำคัญมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองจากมุมไหนใช่ไหมครับบทสรุปตำนานนักรบแห่งทุ่นหญ้าที่โลกไม่ลืมและแล้วเรื่องราวอันยาวนานของจักรวรรดิมองโกก็เดินทางมาถึงบทสรุปแล้วนะครับคุณผู้ฟังเป็นยังไงกันบ้างครับผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับทั้งความรู้และความสนุกจากการเดินทางย้อนอดีตไปกับเราในวันนี้นะครับจากชนเผ่าเร่ร่อนเล็กๆในทุ่งหญ้าสเตปอันห่างไกลชาวมองโกผ่านใต้การนำของเจงกิสข่านและทายาทของเขาได้สร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเมื่อวัดจากอาณาเขตที่ติดต่อกันพวกเขาเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของทวีปยูเรเชียไปตลอดกาลทิ้งไว้ทั้งร่องรอยของความโหดร้ายและความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมเรื่องราวของพวกเขาสอนให้เรารู้ว่าผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กองทัพที่มีระเบียบวินัยและความสามารถในการปรับตัวคือปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่แต่ในขณะเดียวกันมันก็สอนให้เรารู้ว่าไม่มีอำนาจใดที่จีรังยั่งยืนความแตกแยกภายในและการไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับโลกได้ก็สามารถนำไปสู่การล่มสลายได้เช่นกันครับจักรวรรดิมองโกอาจจะล่มสลายไปนานแล้วนะครับแต่ตำนานของพวกเขาเรื่องราวของนักรบบนหลังม้าผู้กล้าแกร่งยังคงถูกเล่าขานและเป็นที่จดจำมาจนถึงทุกวันนี้มันเป็นเครื่องเตือนใจให้เราระลึกถึงพลังของมนุษย์ในการสร้างสรรค์และทำลายล้างและเป็นบทเรียนทางประวัติศาสตร์ที่เราสามารถนำมาปรับใช้กับโลกปัจจุบันได้เสมอครับคุณผู้ฟังล่ะครับคิดว่าอะไรคือสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดเกี่ยวกับจักรวรรดิมองโกหรือมีแง่มุมไหนที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมอีกบ้างไหมครับลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วครับหวังว่าคุณผู้ฟังจะมีความสุขกับการรับฟังนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับแล้วกลับมาพบกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ